มาดูสวนครับเมื่อคืนนี้พายุเข้าครับผมเมื่อคืนพายุเข้าครับลมแรงมากโอ้โหเพื่อนๆมาดูครับผลงานนะครับโอ้โหมานี่ดูไปเลยครับ2 ต้น2 ต้นครับโอ้โหไปแล้วคืนลมแรงครับผมก็ว่าจะส่งโอ้โหอันนี้จะสุกให้ไหมเนี่ยอันนั้นไม่สุกเลยเนี่ยเครือนี้เครือโน้นน่ะสุกอยู่โอ้โหนี่ครับเพื่อนนี่ยังอ่อนๆอยู่เลยแล้วเขาต้องบอกให้มาอยู่ฝั่งนี้เพราะมันค้ำไม่ได้ให้เสาว่ามันมาอยู่ฝั่งนี้นี่จะไปหมดแล้วครับแล้วก็เอาไม้ค้ำฝั่งโน้นยันฝั่งโน้นไว้อันนี้เป็นของสมแอร์นะครับตัวนี้ไปหมดเลยครับผมเอ็นไปแล้วครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอ้โหลงมาหมดเลยครับยังไม่แต่งเท่าไหร่เลยนี่ครับดูต้นนี้ครับดูลุงพรกำลังค้ำแล้วนะครับนั่นสวนของลุงพรครับผมแต่ของสมแอร์อยู่นี่ครับ2 ต้นครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้แก่พอนั่นแหละครับโอ้เต็งไปหมดเลยครับตัวนี้แก่แล้วนะครับตัวนี้แตกแล้วด้วยนี่แก่ละดูครับผมแต่ตัวนี้ดิยังไม่ได้แก่ยังไม่แก่เลยเดี๋ยวต้องไปเอามีดมาตัดแล้วครับมีดมาตัดใช้ได้บ่เนี่ยโอ้น่าเสียดายน่าเสียดายนี่อีกต้นนึงไม่รู้จะมีเป็นอะไรก่อนกล้วยน้ำหวานยังอยู่เปล่าเนาะโอ้โหแตกหมดเลยต้นเล็กต้นน้อยก็ยังพูดครับโอ้ดูครับดูต้นนี้ครับผมนี่ลูกกล้วยอยู่นี่ครับตัวนี้ก็สุกอยู่ตัวนี้ถ้าเอาไปบ่มก็สุกตัวนี้โอ้โหลมพายุครับผมพายุมาเมื่อคืนครับผมแรงมากโอ้โหตีต้นนี่ต้นกล้วยหอมนะครับลมตีออกไปครับผมดูโอ้นึกว่าต้นกล้วยน้ำว้าผมต้นนี้ไปซะแล้วยังไม่ไปครับผมกำลังจะออกครับผมอยู่นะครับครับดูกำลังออกลูกครับตัวนี้นะครับตัวนี้ปีใหญ่มากครับผมสูงด้วยเป็นห่วงต้นนี้ครับเพราะต้นนี้สูงมากครับผม
เป็นห่วงต้นนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมแต่เนี่ยเอ็นแล้วครับโอ้น่าเสียดายน่าเสียดายผมว่ามันจะไม่น่ารอดมั้งตัวนี้ไปแล้วนี่ตัวนี้ไปแล้วทรงนี้โอ้ทรงนี้อ่อนไปแล้วเนี่ยรังผึ้งไม่แตกนะรังผึ้งไม่แตกเกาะแน่นมากเลยอะรังผึ้งครับเกาะแน่นมากอันนี้เป็นของทำแอร์ครับผมของผมต้นนี้ก็ไปแล้วเนี่ยต้องหาไม้ค้ำแล้วมั้งนี่ ทำสิตัดเอาใบออก วันนี้ก่อน ใช่ โอ้ โอ้ยห้อยไว้นะ ฮะ ตัดออกเด็กๆภาพใบนี่ มันกำลังค้ำกล้วยใบแล้วนะครับอันนี้จะสุกให้เปล่าแล้วนี่ โอ้ยว่า ไม่สุกนะ ไม่ตกหรอก เหรอโอ้โหน่าเสียดายครับผมเพื่อนมาดูครับน่าเสียดายมากครับอันนี้จะเป็นหอมทองนะครับหอมทองดูตัวนี้ครับผมฟันก่อนครับโอ้แต่เครือนี้จะสุกอยู่ฝั่งข้างซ้ายไม่ถนัดซ้ายมันไม่เข้าอีกว่าโอ้โหโอ้โหนี่ก็ว่าอีกสักเดือนว่าจะตัดมาอีกแล้วครับเริ่มมาอีกแล้วครับไปหมดเลยครับเริ่มมาอีกแล้วครับ เนี่ยอันนี้บ่มสุกอันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วเหนือก นะเอาไว้ต้นโคนมันนี้มั้งไปหมดแล้ว ต้องเล็ดใบมันเอาไปมันหนัก ไม่ได้ตัดใบเลยผม มันก็หนักมันถูกของผูกกระชากทุกๆเลย เหรอ มันหนักใบเวลาลมพัดแล้วมันหนัก ของตัวออกที่หลังมันหน่อยนะมันดูลูกเขาก็เติมใส นี่เหรอ เออ อันนี้มันก็สุกด้วยนี่ สุกอยู่บ้าง สุก นานหน่อยนะ สองอาทิตย์โอ้โหต้นนั้นคงจะรอดเปล่าลูกต้นเล็กโอ้โหมีดคมมากมีแค่นี้ก่อนนะครับ จะได้แก่ เพื่อนฮะสุกอยู่ขอบคุณพระอ้วนนะครับพระอ้วนเขากำลังดิใบกล้วยให้สมแอร์ครับผมหนักใบครับลมมาครับ
กว่าจะถึงเวลาตัดแต่เนี่ย อ๋ออันนี้มันหัก หักไปสองเครือ หัก มันเนี่ยนะ ลูกอย่างแรก เครือนั้นมันน้อย อัน ๆ นี้ ด้วย บาท เครือไม่ใหญ่อันนี้มันยังใหญ่แล้ว จะหลายอันก็หน่อย เครือลมแห้งพวก โอ้ยได้ส่งมาขอมาแล้วมันลงตะเมียนนอนอยู่นั่งอยู่ โอ้ ดังรู้ดังแรงแต่ทำไมวะลูกได้วิ่งเลยลงหนักเลยเอาหนังยางมาอันร้องมันลงมันลงเนาะ อืม ลงลงมากแล้วมันเด่นแต่ละพอทำไงล่ะยังไงได้บ่เร็วเมืองไหน มึงรถ เมืองขาคุ้มรถ มึงว่า ทำไมเอ้ย